ฮัลโหลสวัสดีครับก็วันนี้ชิวๆไม่ได้เทสอะไรนะแค่จะสรุปแพททั้งหมดของตัวเทียนหลังแพทไหมหรือว่าตัวระหว่างเทียนหลังกับไลล่าแล้วกันเกี่ยวกับตู้กาชาที่มีเป็นเราจะเลือกแมทริกเราจะเลือกกาชาตัวละครเทียนหลังไลล่าหรือว่าแมทริกเทียนหลังกับแมทริกไลล่าดีไหมจริงๆอาจอยากจะรวมคอเดียเข้าไปด้วยเนาะแต่ว่าตู้คอเดียออกไปแล้ว ก็มาระดับความสำคัญให้ไม่ทันเนื่องจากก็แพทมันเร็วอ่ะก็เทสอะไรไม่ทันจริงๆนี่ยังยังอยากทำคลิปโรเทชันไลล่าเพิ่มนะแต่ว่าแอนนาเบลก็จะเข้าละถูกไหมแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันน่าน่าจะทำนะแต่ว่าขอดูก่อนก็แพทนี้มีหลายๆอย่างเข้ามาเนาะก็จะพูดรวมๆสบายๆมีตบปลาเข้ามาเนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ย คือใครไม่มีตี้ตบปลาหรือยูเซิร์ฟลางๆเนี่ยตบแบบเนี้ยใช้ Awaken Merrill มาตบปลาอย่างเงี้ยชิวๆไปได้นะแล้วก็มาเราควรจะกดเทียนหลังหรือไลล่าไหมผมลำดับความสำคัญอย่างนี้ก่อนว่าในคอนเทนต์ที่คุณเล่นกับเพื่อนอะไม่ว่าจะเป็น 8v8 Frontier Heart เอ่อเลดไลล่าทำได้ดีกว่าเทียนหลังทั้งเรื่องดัมเมจทั้งเรื่องการเอาตัวรอดความง่ายในการเล่นทุกอย่างไลล่าชนะหมดแต่ถ้าพูดถึงบายกรเทียนหลังคือชนะขาดคือเทียนหลังเมื่อใส่แมทริกเทียนหลังแล้วอะทำดาเมจได้ดีกว่าไลล่าเยอะมากไอ้แมทริกของเทียนหลังมันมาดูกันคือผมไม่ได้รีวิวแยกให้ที่ผมทำรีวิวคือตีหุ่นถูกไหม ทีเนี้ยตีหุ่นอย่างเดียวอะแมทริกเทียนหลังมันทำงานได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันบอกว่าเมื่อเราโจมตีด้วยโวลดาเมจอะทุกครั้งจะมี 40%ที่จะปล่อยกระแสปล่อยไฟฟ้าปล่อยเชนเป็นไฟฟ้าชิ่งๆอะให้คิดถึงค้อนสายฟ้าใน .A ซึ่งมันทำดาเมจเยอะมากนะไอ้ดาเมจเนี่ย50%เนี่ยลองคิดสภาพว่ามันคือ50%ที่แบบมีตัวคูณอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วแท็กเราสูงมากคือแท็กเราเล่นมันได้บัฟ เนเมบัฟลินอะไรเงี้ยมันก็แท็กแบบจาก20,000ขึ้นไป30,00040,000กันได้เลยซึ่งมันชิ่ง7 ครั้งซึ่งชิ่ง7 ครั้งเนี่ยถ้ามีมอน2 ตัวมันชิ่งไปมาหากันเรื่อยๆจนครบ7 ฮิตแล้วออกทุกๆ2 วิเออคือดัมเมจสายฟ้าเนี่ยเสาเนเมก็ทำนะเราแถวเทียนหลังตีหรือเอาเนหรือเสาเนเมทำดัมเมจมันก็ออกหมดไงซึ่งมันแทบจะออกทุกๆ2 วิ3 วิอะไรอย่างเงี้ย เพราะ1 วิเราตีมากกว่า2 ฮิตอยู่แล้ว มันมีดาเมจของไฟฟ้ามากกว่า2 ฮิตไงใน1 วิถ้า40%ผมว่า1 วิน่าจะทริกได้ก็คือน่าจะมีสายฟ้าออกมาใช่ไหมแล้วคูลดาวน์2 วิพอผ่านไป2 วิปุ๊บวิที่3น่าจะมีไฟฟ้าออกซึ่งทำดาเมจเยอะมากพอเราเทสกับหุ่นอะดาเมจมันไม่เยอะเพราะว่าไฟฟ้ามันมีแค่ตัวเดียวมันไม่ชิ่งก็คือเหลือฮิตเดียวจาก7 ฮิตดาเมจก็ได้หายไปเยอะมากเพราะนั้นไอ้2 ชิ้นเทียนหลังเนี่ยคือโคตรผมว่าสำคัญสำหรับเทียนหลังมาก แล้วก็ในอนาคตใครที่วางแผนเล่นเฟนริวเนี่ยผมว่าเทียนหลังน่าเปิดใครลำดับแรกเลยคือใครมองว่าไบกรสำคัญผมว่าเทียนหลังความคุ้มค่าที่ผมมองเลยนะเทียนหลังเล่นในคอนเทนต์ 8v8 ก็แรงเอาตัวรอดได้ไม่ค่อยดีแต่ว่าดาเมจแรงก็เล่นได้คือใช้ว่าเล่นได้ดีลงเลทก็เล่นได้ดีลงจอยลงฟอนเทียฮาร์ ลงวอยคือเล่นได้ดีในทุกคอนเทนต์ลงวอยอาจจะต้องใช้เทคฝีมือหน่อยหนึ่งกับทีมที่ดีเนาะเพราะว่าวอยยิ่งวอยอบิดอะในวอยอบิดอะมันค่อนข้างโหดเพราะฉะนั้นเทียนหลังที่หักเลือดตัวเองขาดคนที่ไม่หักเลือดยังตายเลยแล้วหักเลือดตัวเองมันก็จะตายง่ายคือผมลงกับเพื่อนที่เล่นเทียนหลังเขาก็ตายบ่อยแหละแต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วดาเมจค่อนข้างดีไม่ได้ถึงกับแย่เออก็ใครหวังดาเมจหรือความคุ้มค่ารอบเนี้ยผมยกให้เทียนหลางเนาะเทียนหลางเนี่ยคุ้มที่จะเปิดอันดับใบกรอะไรพวกเนี้ยก็นี่เลยนะอันนี้ก็คือเทียนหลางนำมาเลย Attack ก็24,000ของผม22,000แต่ชั้นผมห่างกับเขาแบบดูดินี่13 ชั้นอะ
ซึ่งผมคิดว่าผมไปต่อได้นะอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นสุดคือถ้าเกิดใครคุยกับผมหรือว่ารู้จักผมจะรู้ว่าผมไม่ได้ลงใบก่อนหนักมากขนาดนั้นเออซึ่งส่วนมากที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือ attack เยอะแหละแล้วก็เล่นคอมไฟฟ้าเนาะเออก็ไม่อยากพลาดพิงอะไรเยอะแล้วกันตัวต่อมาถ้าเล่นสายฟ้ากดตัวก่อนเอา C อะไรคำถามคือตัว C เท่าไหร่แล้วเอาแมทริกถูกไหมในความเห็นผมนะผมว่าสัก C1 อ่ะอย่างน้อยนะ C1 C3 เนี่ยผมว่า C3 สำคัญนะไอเรื่องเก็บเนี่ยคือที่หลังนี่กดได้ถึง C6 แหละคือมันเก่งขึ้นตามลำดับขั้นเลยแล้วก็ผมคิดว่า C3 เนี่ยน่าจะโอเคแล้วแหละอืม C5 ก็ดีเหอะไม่ดีเลยแหละ Final Damage 8%ใช่ไหมเพราะว่า8สแต็กถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเอ่อก็ถ้าผมแนะนำก็คือ C3 C1 อืมอ่ะผมว่า C3 C3 แล้วไปกดแมทริกเทียนหลัง2ชิ้นแต่ถ้าได้2ชิ้นก็คือหยุดเล่นอย่างนี้ได้เลยแล้วคุณรอเฟลเลียมากดอีก2ชิ้นมาใส่ได้คีย์ไม่ต้องเอาเอฟเฟกต์4ชิ้นไอเดี๋ยวผมเอาให้ดู2ชิ้นของถ้าเกิดเขามาตามนี้นะผมกลัวว่าเขาจะสับไป4ชิ้นแบบที่เคยทำรอบก่อนเนาะแต่คิดว่าไม่นะเพราะว่าอันนั้นที่เขาสับอ่ะเพราะว่าเขาเหมือนบังคับให้เราเปิด4ชิ้นจากที่เปิด2ชิ้นไงอันเนี้ยเปิด2ชิ้นก็โอเคละได้คีย์ดาเมจอันเนี้ยสำคัญเป็นแบ็กกราวด์แล้วก็มาใส่คู่กับ2ชิ้นเทียนหลังก็ผมว่าก็ลงตัวดีหลินใส่4หลินแล้วก็เฟลเลียอาจจะใส่2โค2ซาเมียหรือ2ไลล่า2ซาเมียอยู่ที่งบประมาณละแต่ถ้าเกิดคุณกดไม่สุดอะยังไงผมคิดว่า2ไลล่าคุณตัดทิ้งเลยลำดับความสำคัญเลยนะคือผมก็ให้เทียนหลังก่อนแหละเทียนหลัง C3 แมทริก2ชิ้นอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะต่อมาไลล่าคำว่าเล่นกายภาพไลล่าเล่นมันนะส่วนตัวผมว่าเล่นมันกว่าเทียนหลางคือคนแล้วแต่สไตล์คนเล่นเทียนหลางอ่ะมันมีปัญหาเรื่องแดดอันเนี้ยมันแดดรีเซ็ตบ้างไม่รีเซ็ตบ้างถูกไหมมันอยู่ที่ดวงแล้วมีดวงซ้อนดวงอีกคือรีเซ็ตแล้ว cancel animation บางทีก็ cancel ได้บางทีก็ cancel ไม่ได้แล้วดาเมจหายไปเยอะมากกับการ cancel ได้หรือไม่ได้ไม่ใช่เป็นแค่ผมนะคนที่เล่นเทียร์หลังเป็นเมนอีก2คนที่เทพๆแบบชั้น450ก็คือคุณออฟเนี่ยชั้น450เขาก็มีปัญหานี้นะคือแดดบักบ้างไม่บักบ้างคือ cancel ได้บ้างไม่ได้บ้าง cancel ท่าแดดของเทียร์หลังอ่ะมันค่อนข้างสำคัญแล้วก็เพื่อนผมเป็นคนที่อยู่สกาเลตก็มีปัญหานี้เหมือนกันเขาก็อยู่ชั้น440บวกแล้วด้วยก็เรียกว่าเล่นหนักกันเหมือนกันก็ค่อนข้างเชื่อถือได้นะโอเคทีนี้ไลล่าผมชอบที่มันไม่ค่อยมีบั๊กแบบนั้นมันไม่มีเลยเท่าที่ผมเล่นมาคือมันไม่มีบั๊กที่ผมต้องมานั่งลุ้นผมรู้สึกผมคอนโทรลได้ทุกอย่างผมชอบแล้วก็วิธีการเล่นอ่ะคือมันคือมันไม่ใช่ว่าคุณมายืนต่อยอย่างเงี้ยใครต่อยอย่างเงี้ยดาเมจน้อยนะดาเมจมาจากสกิลนะสกิลหนึ่งปุ๊บหรือว่าดิชาร์จแล้วคุณ cancel animation เป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือพอโซ่เส้นแรกลงอ่ะผมบอกไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเผื่อไม่ได้ทำคลิปโรเทชันอ่าก็คือหลังจากที่เราดิชาร์จทำไงให้เรามีดิชาร์จวะไม่มีมอนให้ตีเลยหลังจากที่เราดิชาร์จเราโซ่เส้นแรกลงมาเอ้ยตุ๊กตาน่ารักเพิ่งเห็นหลังจากโซ่เส้นแรกหลังจากโซ่เส้นแรกลงมาของไลล่าเราก็กดกระโดด1 ทีสมมติว่าเนี่ยเรากดเลยแล้วเราโซ่เส้นแรกออกใช่ปะกดกระโดด1 ทีตีมันอยู่กลางอากาศตีไปก็ตีไปอย่างนี้เลยเออตีไปแป๊บเดียวแหละคูลดาวน์ของคอเดียมาคุณก็เปลี่ยนมาเป็นคอเดียใช้สกิลมันต้องแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคุณใช้ดิชาร์จให้หมดแล้วมาที่ไลล่าดิชาร์จที่ไลล่าเสร็จแล้วอ่ะคุณกระโดดต่อยใช่ไหมจังหวะเนี้ยมันมันเป็นไอ้จังหวะกดค้างอ่ะมันสามารถทำแฟนตาเซียได้คือคุณต้องแบบรู้วิธีทำแฟนตาเซียหรือว่าจังหวะปล่อยเมาส์ตอนเนี้ยเราตีเขาใช่ไหมถ้าเกิดเขาตีมา
เขาตีมาเรากดปล่อยเมาส์อะปุ๊บเกิดแฟนตาเซียปุ๊บคุณแดดถอยหลังใช้คอเดียมันจะออกดิชาร์จถูกไหมแล้วคอเดียใส่4คอเดียมันจะเกิดอะไรบัฟดัมเมจจาก2คอเดียเห็นไหมมันมีโรเทชันเลยพวกนี้ผมก็เอ้ยมันสนุกสำหรับผมเลยแล้วผมต้องคิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องเลี้ยงวงหลินก็เป็นเรื่องสำคัญถูกไหมเพราะนั้นผมว่าไลล่าเล่นสนุกมาดูความคุ้มค่ากันไปไกลแล้วไลล่าเล่นกี่ดาวอ่ะ1 ดาวอ่ะผมว่า1 ดาวเนี้ยโอเคครับกับคำว่าคุ้มค่าส่วน3 ดาวก็แรงขึ้นอีกนิด5 ดาวก็แรงขึ้นอีกนิดแต่พวกนี้มันเหมือนแรงขึ้นจากสแตทอะแล้วก็มาอีกทีก็คือ6 ดาวที่แรงขึ้นเยอะหน่อยซึ่งใครที่เติมน้อยผมก็มองว่า1 ดาวก็เล่นได้แล้วหรือว่าจริงๆ0 ดาวก็เล่นได้นะ0 ดาวเล่นเอามันได้1 ดาวเล่นเอาดาเมจได้แต่ถ้าเกิดคุณจะแข่งกับท็อปเซิร์ฟคุณเอา6 ดาวอันนี้ผมไม่พูดนะก็คือใครจะไปท็อปเซิร์ฟคือคุณ6 ดาวทุกอย่างแมทริก3 ดาวทุกชิ้นไม่งั้นคุณไม่มีสิทธิ์ผมบอกเลยอ่าก็เล่นได้0 ดาว1 ดาว0 ดาวเล่นได้เล่นมัน1 ดาวเล่นได้ดีแล้วแมทริกล่ะถ้าเกิดคุณกด0 ดาว 1 ดาวแมทริกคุณโยนทิ้งไปเลยคุณเก็บโลไว้ไปกดอย่างอื่นดีกว่าแมทริกมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแมทริกผมเทสมาจะเห็นความต่างที่15% 20% 19%อะไรอย่างงี้นะซึ่งเยอะไหมเยอะแต่ว่าเวลาเล่นจริงอ่ะผมกลับรู้สึกว่า2โค2ซามเงียมันยังใช้งานได้แล้วก็เวลาเล่นจริงใน2โค2ซามเงียถ้าเราวางแผนดีๆมันมีเทคนิคการใช้2โคอยู่ซึ่งมันต้องฝึกด้วยคือคุณต้องรู้ว่าโคทริกเมื่อ60%ใช่ไหมลีลิกคุณต้องคูลดาวน์กลับมาให้ใช้ได้ตอนที่เลือดมอนเหลือต่ำกว่า60%แล้วถ้ามันต่ำกว่า60%เราใช้ได้ลีลิกได้กี่ครั้ง1 ครั้งหรือ2 ครั้งมันอยู่ที่ลีลิกที่คุณเลือกใช้ละถ้าใช้แค่ครั้งเดียวคุณอาจจะต้องมาเก็บไว้ใช้ตอนที่เลือดต่ำกว่า60%เพื่อบูสต์ดาเมจตอนนั้นตอนที่จังหวะเข้าเลือด60%คุณก็ต้องเก็บสแต็กบัฟต่างๆเซตอัพทุกอย่างให้พร้อมต่อเลือดมอน60%หรือเลือดบอล60%มันก็จะทำดาเมจได้เท่าๆกับไลลาหรือดีกว่าด้วยซ้ำไหมไม่อะผมว่าเซตอัพให้ดีสุดๆก็คือเท่าไลลาแหละแต่ว่าถามว่าถ้าเล่น2โค2ซาเมียแบบธรรมดาไม่ได้เป็นคนคิดมากไม่ได้เล่นแบบจริงจังมากสู้ได้ไหมกับไลลาผมว่าก็ต่างกันสัก10%แหละต่างกันไม่เยอะเลยกับเงินที่ลงไปผมว่ารอไปลงกด4อูมิมาใช้แทน4 หลินหรือ4คอเดียอันนี้ต้องรอดูว่า4อูมิจะแทนอะไรนะส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้กดแมทริกอูมิแล้วนะผมจะใช้4คอเดียกับ4 หลินไปยาวๆเลยประหยัดพูดตรงนี้เลยว่ามันก็คือสายประหยัดที่คุ้มค่าเพราะว่าผมก็เล่นเนี่ยคอมตัวหลักอันนี้4 ไรละพัดใส่4 หลินอันนี้ใส่4 คอเดียใช่ไหมแล้วถ้าเกิดผมจะเล่นน้ำแข็งผมก็เอา4 คอเดียมาใส่ที่หลิน4 หลินมาใส่ที่ฟิกอันนี้ก็2 ไลล่า2 ซาเมียหรือ2โค2 ซาเมียก็แล้วแต่ไปเล่นไฟฟ้าผมมีเซตไหมไฟฟ้าผมได้กดเทียนหลังในไอดีนี้ก็เนี่ย2โค2 ซาเมียอันนี้บังคับ2 โค2 ซาเมียนะถ้า2 ไลล่าดาเมจสู้ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นโครไงมันมีตีหลัง100%อย่าลืมแล้วก็4 หลินมาอยู่นี่4 คอเดียมาอยู่นี่เห็นไหมเล่นได้ทุกคอมเลยจะไปคอมไฟก็เล่นได้นะแต่คอมไฟผมไม่มีตัวเออคืออ๋อกดผิดคือตัว0 ดาวก็โอเคสรุปตามนี้ก่อนแล้วกันเทียนหลังดีสุดถ้าจะแนะนำก็คือ TC3 กับ Matrix 2 ชิ้นพอถ้ามีงบก็ค่อยกดต่อแนะนำเทียนหลัง6 ดาวนะแล้วค่อยเป็น Matrix 4 ชิ้นส่วนไลล่าก็กดตาม C ตามงบเลยก็ถ้าอยู่ที่ตรงไหนC0 C1 C1 แล้วกันแนะนำ C1 แล้วก็อย่าไปหยุดที่ C2 กับ C4 ไปหยุดที่ C3 C6 C5 C5 ถ้าเล่น 8v8 C5 ดีมากถ้าเล่น 8v8 ถ้าไม่เล่น 8v8 ก็ไม่ค่อยสำคัญ C5 ที่เห็นไล่ล่าเป็นอมตะกันบ่อยๆC5 เลยนะใน 8v8 เออส่วน Matrix ก็คือไว้อันสุดท้ายเลยถ้ามีคอเดียผมแนะนำกด Matrix คอเดียก่อนด้วยซ้ำ Matrix คอเดียดีกว่า Matrix ไลล่าอีกในความรู้สึกผมนะมันทำให้เล่นเกมมันขึ้นแล้วก็ใช้ได้กับหลายๆคอม
นะโอเคก็น่าจะครบถ้วนละสำหรับแพทนี้นะไลล่ากับเทียนหลางก่อนที่ตู้จะหมดไปก็ดูแล้วไปตัดสินใจกันเอาแล้วกันว่าจะยังไงดีอีก3 วันนะโอเคเจอกันครับขอบคุณครับ